อ้วิวสวยงามจังเลยนี่ครับถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนี่ก็น่าจะสวยกว่านี้อีกเยอะเลยครับดูวิวน้ำใสดีมากเลยครับน้ำตกอันนี้เป็นด้านล่างเลยนะด้านล่างชั้นล่างของน้ำตกนะครับรอบๆก็จะเป็นสวยอ่ะเป็นสวนสาธารณะนะครับวิวเขาวิวต่างๆนะครับก็ค่อนข้างดีสวยนะครับเดี๋ยววันนี้ลงเล่นน้ำกันนะครับโอเคครับเนี่ยอยากไปเล่นตรงนั้นจังเลยแล้วนะครับบรรยากาศดีมากเลยเย็นมากเลยตอนนี้ดูวิวเขาวันนี้เราอยู่ที่โนรุทากินะครับโนรุนะครับโนรุนารุเป็นชื่อนะครับทากิแปลว่าน้ำตกนะครับวันนี้เราก็มาอากาศดีมากเลยนะครับวันนี้อากาศดีมากๆนะครับในรอบอาทิตย์นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาเที่ยวน้ำตกนะครับก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นนู่นชั้นบนนะครับชั้นบนจะมีที่ให้เล่นนะครับบรรยากาศดีมากนะครับน้ำใสสะอาดมากเห็นแล้วเย็นมากเลยน้ำนะครับมาดูใกล้แช่ตรงนู้นเนี่ยโอ้แจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปนู่นสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่านะครับข้างบนเป็นไงบ้างนะครับบรรยากาศนะครับไปพร้อมกันครับวันนี้ตรงฝั่งตรงข้ามน้ำตกนะมีคนญี่ปุ่นเขามาไปแคมปิ้งเหมือนกับเรานะครับเสียงเพลงฮิปฮอปนะครับเห็นไหมดูบรรยากาศนะครับรอบๆเป็นไงล่ะสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะมีกระเช้ามีศาลาอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวขึ้นมาดูที่บันไดก่อนเป็นไงบ้างนารุทากิ笑い合えた日も全部宝物だここにいる意味を君が教えてくれただから今言うよありがとうありがとう君と過ごした日々มีคนมาด้วยนะครับมีรุ่นนะครับเที่ยวกับตลาดนะครับเดี๋ยววันนี้จะแก้ผ้าเลยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปถึงฝั่งนู้นเลยนะเราไปเล่นน้ำ全部宝物だここにいる意味を君が教えてくれただから今言うよありがとうありがとう君と過ごした日々心からありがとう
FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกพิ้วนะครับจังหวัดจันทบุรี ใช่ นะครับก็ไม่ใช่ ตอนนี้อยู่ที่นารุทากินะครับเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่นที่หนึ่งนะครับในเกาะของทูโกกุนะครับตอนนี้น้ำก็ถือว่าพอมีนะครับพอมีให้เล่นเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับน้ำค่อนข้างเยอะเราก็เลยมาเล่นไม่ได้นะครับตอนนี้น้ำลงมาแล้วนะครับก็ถูหน้าใบไม้เป็นสีแล้วนะครับเราก็เลยมาเที่ยวได้แล้วก็สวยจริงๆนะครับก่อนที่เราจะลงเล่นนะครับแล้วเราดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูสาวๆแก้ผ้าอาบน้ำกัน涙流した日も笑い合えた日も全部宝物だここにいる意味を君が教えてくれただから今言うよありがとうありがとう君と過ごした日々心からありがとうขออนุญาตนะครับวันนี้ลูกช้างมาเที่ยวขอให้สนุกนะครับ踏み出せ一歩気持ちに無理やり上げる合格帯今すぐ泣いて誰も心配なんかしないよ感じ悪いって思われそうその先が怖くてその足の日の顔する誰も私なんて見てないよ雨上がりを伝う涙路地裏だけが知る姿日の光浴びない場所にいさせて今はまだ準備できないよ悩みなんてないような顔して抑えきれない思いを吐いた場所考えすぎ王様にはなりたくないし大事な人踏み出せ一歩同時に無理やり上げる合格に会い今すぐ泣いていい誰も心配なんかしないよ感じ悪いって思われそうその先が怖くてその場しのぎの顔する誰も私なんて見てないよ雨上がりを伝う涙路地裏だけが知る姿日の光浴びない場所にいさせて今はまだ準備できないよ悩みなんてないような顔して抑えきれない思いを吐いた場所考えすぎ王様にはなりたくないし大事な人踏み出せ一歩と同時に無理やり上げる合格に入り今すぐ向いていい誰も心配なんかしないよ感じ悪いって思われそうその先が怖くてその場しのぎの顔する誰も私なんて見てないよ雨上がりを伝う涙路地裏だけが知る姿日の光浴びない場所にいさせて今はまだ準備できないよ悩みなんてないような顔して抑えきれない思いを吐いた場所考えすぎ王様にはなりたくないし大事な人踏み出せ
しないよ感じ悪いって思われそうその先が怖くてその場しのぎの顔する誰も私なんて見てないよ雨上がりを伝う涙路地裏だけが知る姿日の光浴びない場所にさせてขยะไม่ค่อยมี今はまだ準備できないผมไม่เห็นขยะเลย悩みなんてない夜中をして抑えきれない思いを吐いた場所考えすぎ王様にはなりたくないし大事な人โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังเตรียมตัวกลับแล้วนะครับก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะครับก็มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีห้องน้ำสาธารณะให้เราเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เตรียมตัวกลับแล้วนะครับลาก่อนนะครับน้ำตกโนรุทากินะครับนารุทากิกลับแล้วนะครับนารุทากินะครับนี่ก็เตรียมตัวกลับแล้วนะครับอันนี้เป็นป้ายเป็นคน อันนี้เป็นคนใหญ่คนโตของ โตในแถวเนี้ย นะครับ ไล่มาได้ระดับ1 2ไล่มา อ่านไม่ออกนะครับทาคาชิระโมรินะครับอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นพวกซามูไรพวกขุนนางสมัยเก่าเพื่อนพวกเจ้าเมืองนะครับโอเคครับกลับแล้วครับบ๊ายบายนี่มาที่น้ำตกนะครับก็มาเจอเจ้าถิ่นนะครับเจ้าถิ่นกำลังนอนเลียขนอยู่เลยเจ้าถิ่นกำลังนอนเลียขนอยู่เลยโอ้3 ตัว4 ตัวไอ้นี่ไข่ใหญ่เลยนะครับนอนนะครับนี่เห็นไหมนี่โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเฮ้ยหล่อด้วยฮักกันไหนเกาคอไหนนี่มีเจ้าของเนี่ยนะเราอ่ะนอนดีๆนอนดีๆโอ้ไข่ลูกใหญ่นะเนี่ยไข่ใหญ่มากเลยร้อนมากเลยวันนี้อากาศร้อนนะครับเดี๋ยวแม่ดื่มกาแฟก่อนนะครับอันนี้อยู่ที่เซเว่นนะครับมีสตาร์บัคแบบนี้ขายด้วยนะบ้านเราน่าจะมีบ้างนะครับอันนี้เอาผู้ประกอบการไปคิดเอานะครับถูกด้วยไม่แพงรสชาติอร่อยนะอร่อยเหมือนกินกาแฟอเมซอนในร้านอ่ะมันกาแฟสดอ่ะอร่อยอันนี้เป็นทางจักรยานข้ามนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับโอ้โหดูโอ้แน่นอนมากเลยครับในทางที่เป็นเมืองเจริญของเราเป็นอยู่ช่วงนี้นะโอ้โหยอดเลยอุโมงค์
นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานข้ามนะครับแม่น้ำซาบะนะครับเห็นได้ว่าโอ้โหน้ำประเทศเขานะครับเป็นไงน่าปิกนิกมากเลยนะน่าตั้งแคมป์มากเลยแคมปิ้งอ่ะน่าสนุกมากเลยนะดูแล้วอ่ะนะครับที่บ้านเราถ้ามีอย่างนี้นะโอ้โหไม่มีคนกำลังตกปลานะครับจากแม่น้ำเป็นบรรยากาศสดชื่นจริงๆครับน้ำก็ใสจริงๆเลยนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับเป็นน้ำซับอ่ะเช้านะครับมาวิ่งออกกำลังกายสนุกมาก